ครับครับผมไปเปิ้ลวิชภาสเมธกุลครับบิวจักรพันธ์พุทธาครับ นึกถึงเพลงมีใครบางคนไอ้ไอ้คนนี้อะไรนะอันนั้นแหละโอเคใช่ส่วนตัวก็มองว่ารักเป็นอะไรที่ควรที่จะง่ายครับผมจริงๆมันไม่ควรที่จะคอมพลีเคทแล้วก็ไม่ควรที่จะทำร้ายครับผมแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้ชีวิตในเชิงความรักเยอะขนาดนั้นนะประสบการณ์อาจจะน้อยก็เลยอาจจะมองแต่ว่าในอนาคตอาจจะมองว่าความรักเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคือผมคิดว่าความรักสูงที่สุดคือ like love at first sight ซึ่งจะเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวในชีวิตแล้วก็คือผมคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับลูกของตัวเองอะไรเงี้ยเพราะว่าอะไรเงี้ยอันนั้นคือแบบว่า love at first sight for real because then เราเห็นลูกครั้งแรกเราก็จะแบบว่าเราไม่รู้จักเขาเลยแต่ว่ามันคิดว่าน่าจะมี instinct ว่าแบบจะรักเขาแบบว่าด้วยทั้งหมดหัวใจ that's love Love at first yeah sight that's my love at first sight สำหรับตัวบิวเองบิวนิยามให้คำว่ารักคือคำว่าให้มากกว่าครับเหมือนเราโดยพื้นฐานแล้วบิวเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะเกรงใจมากกว่าเกรงใจที่แบบจะได้รับอะไรแบบอะไรจากคนอื่นอะไรเงี้ยบิวรู้สึกว่าบิวสบายใจมากกว่าที่จะเป็นผู้ให้อะไรเงี้ยแบบให้ไม่ได้ให้แค่ความรักให้ในสิ่งที่เขาสมควรจะได้อะไรเงี้ยแล้วก็บิวรู้สึกว่าการให้มันมีความสุขมากกว่าการรับอะไรเงี้ยก็การให้มันก็คือแบบเหมือนเราให้ใจเขาไปเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะให้เรากลับอย่างเงี้ยยิ่งให้ก็ยิ่งแบบมันก็ยิ่งส่งผลดีอะไรเงี้ยให้ความสุขให้ความรักแล้วก็ spread of love กระจายไปเรื่อยๆครับผมคิดว่าผมอยากที่จะยิ้มให้กับทุกปัญหาเหมือน เพราะว่าปัญหาอะไรที่เข้ามาในชีวิตนี้คือบอกว่าจะออกอาการทางสีหน้ารู้เลยว่าแบบว่าเครียดหรือว่าอะไรเงี้ยอยากที่จะบอกว่าโอเครู้ว่ามันกำลังเกิดขึ้นแต่ว่าก็คือยิ้มให้กับมันหรอ อีกนิดนึงคือเป็นบ้าเลยเพราะว่าคนเรายิ้มตลอดเวลาไม่ก็โอเคสำหรับตัวบิวถ้าอยากมีทักษะของไบเบิลเนาะอยาก energy เหลือล้นแบบเขาบ้างอะไรเงี้ยดูล้นจริงเปล่าล้นจริง คือแบบเขาดูเป็นคนที่แบบ energy เหลือได้ทั้งวันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแต่เวลาแบบเขาจะ low energy คือเขาจะพยายาม push ตัวเองตลอดให้รู้สึกว่าฉันต้องไม่ง่วงฉันต้องแบบมีกิจกรรมทำตลอดอะไรเงี้ยแล้วเขาก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำแล้วก็เขาทำแล้วไม่เหนื่อยอะไรเงี้ยมันก็จะแบบรีเฟรชตัวเองได้ตลอดเวลาเงี้ยอยากเป็นแบบนั้นนะผมส่วนตัวไม่เคยครับผมแต่ว่ารู้ว่ามันมีอยู่รู้ว่ามีอยู่จริงเหมือนผีรู้ว่ามีแต่ก็ไม่เคยก็คือบอกว่าเราเขาเรียกว่าเราไม่ค่อยกล้าที่จะแต่ว่าก็คือ appreciate ที่คนเขาใช้ความสร้างสรรค์ creative คิดเรื่องอะไรเงี้ยก็เห็นว่าคน enjoy กันแฟนๆเขา enjoy มากอะไรเงี้ยก็ enjoy กันต่อไปแต่ว่าคือเราในอนาคตอาจจะเข้าไปอ่านดูแต่ว่าแค่ตอนนี้แค่ดูผ่านๆก็พอแล้วครับผมของตัวบิวก็เหมือนกันครับก็รู้ว่ามีอยู่จริงอะไรเงี้ยก็เห็นผ่านๆเลยครับแต่ก็แบบมีอ่านแบบผ่านๆตาบ้างอะไรเงี้ยก็แบบเป็นแบบช็อตไดอะล็อกสั้นๆอะไรเงี้ยครับที่แบบใช่ที่เขาแบบชอบลงในแบบสื่อออนไลน์เงี้ยก็แบบเห็นแล้วก็แบบอ๋อโอเครับรู้ไว้โอเคครับนอกเหนือเวลางานคือจะพูดว่าผมกับบิวใช้เวลาด้วยกันเยอะมากแต่ว่าในเวลางานอย่างเดียวเพราะว่าต่างคนทำงานตลอดเลยตารางของเราแบบไม่มีเวลาว่างให้กับตัวเองนะคือมันไม่มีเวลาส่วนตัวเลยแต่ว่าถ้ามีบอกว่าวันไหนที่แบบว่างจริงๆครับส่วนใหญ่เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ใกล้กันอะไรเงี้ยเราบ้านเราอยู่
ไกล อืม ค่อนข้างไกลครับเราก็เลยนัดกันเล่นเกม ใช่ มากกว่าครับผมออนไลน์ ก็ส่วนตัวผมช่วงนี้ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้แยกห่างจากเขาครับเพราะว่าแบบเราก็ทำงานกันค่อนข้างเยอะ ก็จะใช้เวลาทำงานนี่แหละก็อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็แต่ถ้าวันไหนว่างจริง ๆ เราก็จะแบบเอ้ยเล่นเกมเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ Discord กันอะไรเงี้ยคุยกันเล่นเกมนัดกันเล่นเกมครับ คือแบบช่วงนี้เจอกันแทบทุกวันนะ ใช่ใช่ ช่วงนี้เจอกันบ่อยครับ ผมแค่อยากจะแชร์เพลงเฉยๆครับ คือเป็นเขาอาจจะสังเกตว่าแบบบางทีเทสของเพลงเทสของแบบว่าเพลงที่ผมฟังอะมันอาจจะเปลี่ยนไป คือมันแค่มูดช่วงนั้นเฉยๆว่าแบบว่าผมอาจจะฟังเพลงแนวนี้ แล้วก็แค่อยากจะแชร์ว่าผมฟังแนวนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็รูปที่อัปโหลดกับควบกับเพลงอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นไปตามเพลงที่ผมฟังอยู่ตอนนี้จริงๆอะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้คิดอะไรมากเลยครับก็ช่วงนี้ก็ rock and roll หนัก Let's ๆแล้ว rock together ใช่ ของบิวก็เออก็หมายถึงเพลงจริง ๆ นะ ก็แบบอยากแชร์เพลงที่เราชอบ อืม แล้วก็แต่เนื้อหาความหมายบิวไม่ไม่ได้ลงลึกซึ้งขนาดนั้น เรารู้สึกว่าทำนองแล้วก็เนื้อเพลงมันพอแล้วแบบมันเป็นศิลปินที่เราชอบด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบเขาประพันธ์มาได้แบบความหมายค่อนข้างดีแล้วเราก็ชอบฟังถ้าบิวชอบฟังเพลงนั้นช่วงหนึ่งอ่ะบิวก็จะเปิดวนเรื่อยๆวนเรื่อยๆอ่ะก็จะเป็นแบบเพลย์ลิสต์เดิมๆที่แบบ ช่วงนี้ชอบฟังแบบนี้เนี้ยพอเพลงใหม่มาก็ไปเปลี่ยนแบบนั้นบ้างเนี้ยก็จะซ้ำฟังซ้ำวนเรื่อยๆจนกว่าจะเบื่อครับ เอาก่อนเลย ก็หลังจากที่ลงเวทีมาเสร็จก็รู้สึกว่าปลดล็อก achievement ตัวเองบางอย่างเนี้ยแบบ เหมือนแบบได้ทำสิ่งที่ list to do ไว้แล้วแบบติ๊กถูกแบบเราโล่งใจเรารู้สึกโล่งใจแล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองเหมือนกันที่แบบสู้มาได้ขนาดนี้แล้วก็ผ่านมาได้ขนาดนี้แล้วก็แบบเราสามารถพิสูจน์ให้หลาย ๆ คนได้เห็นว่าแบบเราเดินทางมาค่อนข้างนานแล้วก็แบบวันนี้ได้ประสบความสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า มันเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ของตัวเองจุดหนึ่งครับแล้วก็สำหรับเวทีถัดไปเราก็อยากจะทำให้มันเป็นสแตนดาร์ดเหมือนเดิมหรือว่าดีขึ้นไปอีกครับแล้วก็เราอยากให้มูดมันสนุกแบบนี้ไปเรื่อยๆแบบสนุกกับสิ่งที่เราทำกับสิ่งที่เราตั้งใจครับก็จะเป็นสแตนดาร์ดแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับสำหรับเวทีต่อไป ครับสำหรับผมก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ทำมาก่อนบอกว่าจริงๆตั้งแต่เข้ามาเป็นนักแสดงเนี่ยครับคือเราทำหลายอย่างที่ไม่เคยนึกว่าจะได้ทำมาก่อน ไม่คิดว่าจะได้ ครับผมแต่ว่าก็เหมือนบิลเนี่ยว่ามันเป็น achievement อันหนึงเพราะว่าเราการที่ทำอะไรแบบว่าใหญ่ขนาดเนี้ยครับเราต้องเติบโตเยอะมากแล้วก็เติบโตแบบไวด้วยอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเราได้กลับไปมองตัวเองก่อนเริ่มอะไรเงี้ยว่าเราพัฒนามาขนาดไหนก็คือบอกว่ามันคล้ายๆบอกว่าเหมือนเรากำลังขับรถไปอยู่แล้วก็แบบมี rest area อะไรเงี้ยแบบเป็น pit stop อะไรเงี้ยหลังจากที่แบบว่าลงจากคอนเสิร์ตเสร็จแล้วก็โอเค เราได้แบบว่าพักชมวิวแป๊บนึงแต่ว่าก็ต้องเดินทางต่อไป เดินทางชีวิตต่อไปอะไรเงี้ยแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าไม่ว่าโชว์ไหนๆต่อไปในอนาคตเนี่ยผมอยากจะทำให้ดีที่สุด คือแบบว่าไม่ใช่ให้มันดีกว่าเดิมจากโชว์ที่แล้ว คือแบบเราไม่เปรียบเทียบกันอะคือบอกว่าโชว์อันไหน ไม่ว่าจะเมืองไหนเราก็จะทำให้ดีที่สุดในเวลานั้นครับผมก็ขอคีปสแตนดาร์ดคือทำเต็มที่แค่นั้นก็พอ ครับ แม่เห็น โดยเฉพาะ จะ แม่ของบิลคือเขาชอบก๊อตจักรพันธ์มากอะไรเงี้ยเรารู้สึก ว่าเราได้สานฝันให้แม่อย่างหนึ่งแบบคือแม่ไม่ได้ขอหรอกแต่ว่าเราอยากทำให้เงี้ยเรารู้สึกว่าเรามอบกับสิ่งที่คนที่เรารักมากที่สุด เป็นสิ่งที่คนคนหนึงสามารถทำให้แม่ได้เงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่อายที่จะทำเนี้ยเรารู้สึกว่าเราภูมิใจกับมันมากกว่า แล้วแม่ก็ภูมิใจในตัวเรามากด้วยเงี้ยคือแบบแม่ก็โทรมาแบบเสียงสั่นเลยแบบจะร้องไห้แบบภูมิใจมากเลยนะลูกอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอ๋อครับแม่อะไรเงี้ยบิวสำหรับตัวบิวเองบิวก็เขินครับ ครับผม
ก็อารมณ์คุณพ่อคุณแม่นะผมอารมณ์เป็นพ่อเป็นแม่เขาจะชอบเป็นห่วงก่อน แล้วตอนผมไม่ได้เล่าโชว์ให้เขาฟังเลยว่าจะทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยบอกให้เขาแบบไปดูในโชว์ดีกว่า แล้วก็พอจบเสร็จแล้วเขาโทรมาบอกว่าทำไมลูกไม่ได้บอกว่าขึ้นสลิงโอ้โหนะอันตรายจะตาย เป็นห่วงอะไรเงี้ยผมก็บอกอ๋อก็ครับแล้วก็จบท้ายด้วยว่าแต่ว่าทำดีมากเลยโคตรเท่เลย อันเนี้ยครับผมก็รู้สึกว่าผมได้ทำให้เขาแบบว่าเหมือนเชื่อใจเราอีกสเต็ปหนึ่งเพราะแบบเราก็เป็นลูกคนสุดท้องเนาะแต่ว่าเขาก็เป็นห่วงว่าแบบเราจะเข้าใจ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือเขาก็ภูมิใจเราผมก็รู้สึกแบบปลื้มไม่ how do you say like ภูมิใจ yeah I'm proud proud yeah I'm proud that they are proud of me Yeah. ใช่อืมอ่า สำหรับตัวบิวนะฮะก็อาจจะตื่นขึ้นมาเล่นกับคุณเกรย์ ให้อาหารแมว แล้วก็ถ้าแบบว่างนิดๆหน่อยๆก็จะแบบนัดเพื่อนไปต่อยมวยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบนี่ ช่วงนี้บ็อกซิ่งบ่อยนะ แล้วก็แบบ ดีต่อสุขภาพ แล้วก็แบบทำอะไรอ่ะแบบประดิษฐ์ของบางอย่างแล้วก็แบบเล่นคอลเลกชันมีดของเขาที่แบบเก็บไว้เยอะเลยจ้ะแบบคอลเลกชันมีดเอามารับเอามาแบบคัสตอมหน่อยอย่างเงี้ยครับ น่าจะเป็นแบบแอคทิวิตี้ที่แบบแปลกใหม่ดีครับ ก็คือแบบแรกล่างก็คือกลายเป็นเราเลย ก็คือแบบทำสิ่งที่เราทำ ใช่เรายูก็ทำอยู่แล้วเลย โอเคก็ใช่ไง ก็คือบอกว่าexperience ว่าแบบการเป็นเรามันเป็นยังไง โอเค ผมก็อาจจะอยากจะเล่นกับกล้องฟิล์มครับผมกล้องฟิล์มเพราะว่าช่วงนี้แบบพี่จักรพันธ์เขา ซื้อใหม่ ซื้อใหม่ซื้อกล้ ซื้ อ อง ใหม่เขา อืม ช่วงนี้เขาอินกับกล้องฟิล์มก็เลยบอกว่าโอเคนะ นะ Let me see what it's all about ก็อาจจะเอาหยิบออกมาเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย อ๋อแบบอยากเทคแบบวิชั่นเป็นยังไง ใช่เพราะคือบอกว่าเราก็ไม่ได้บอกว่าศึกษาอะไรมากก็บอกว่าเอาของเขามาเล่น ครับผม ซื้อกล้องใหม่ครับซื้อกล้องใหม่ โอ้ยถ้าผมอยากให้คนอีก 5 ปีนะครับในอนาคตมองว่าผมเติบโตมาเยอะขนาดไหนผมว่าตลอด 5 ปีหรือว่า 10 ปีในอนาคตหรือว่าไม่ว่าช่วงไหนในชีวิตแบบว่าถ้าเกิดยังมีคนติดตามผมอยู่ผมอยากให้เขามองว่าผมไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองไม่เคยหยุดที่จะแบบว่าทำทุกสิ่งให้เต็มที่ครับผมก็คือบอกว่าอยากให้มาคอม p a r e จากวันนี้ในอีก 5 ปีว่าแบบว่าเขาเดินมาไกลขนาดไหนอะไรประมาณนี้คือเราอยากให้คนเห็นว่าเราไม่เคยหยุดที่จะแบบว่าก้าวไปข้างหน้าครับผมหวังว่าในอนาคตจะเป็นอย่างนั้นจริง สำหรับตัวบิวเองบิวก็อีก 5 ปีข้างหน้าก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา แต่ว่าเราก็จะดำเนินชีวิตให้อย่างดีที่สุด แล้วก็อยากให้เขาพูดถึงเราในความทรงจำที่ดีๆ ที่มีแก่กันอะไรเงี้ยอย่างน้อยแบบเราเคยมีแบบช่วงเวลาชีวิตที่ดีเราเหมือนบิวที่แบบติดตามศิลปินคนนี้แล้วก็แบบเรารู้สึกว่าเขาก็แบบไม่เคยที่จะหยุดพัฒนาเหมือนกันแล้วก็แบบอยากให้เขาเติบโตไปในทางที่ดีแล้วก็แบบมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็อยากให้มองว่าเขาเป็นความทรงจำที่ดีของเราช่วงหนึ่งที่แบบมอบความสุขให้กันมอบความรักให้กันเนี้ยแล้วก็แบบทำให้ชีวิตทั้งโลกทั้งใบของเขาเนี่ยสดใสมากขึ้นแล้วก็แบบมีความสุขเป็นที่เยียวยาจิตใจเป็นที่พักพิงครับขอบคุณครับ